วันนี้ผมจะมาสาธิต6วิธีการเพิ่มรายละเอียดลงบนโมเดล3มิติในโปรแกรม Blender ไปชมวิดีโอกันได้เลยนะครับ วิธีแรกคือการใช้บูลีนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างด้วยการเพิ่มลูกบาศก์ขึ้นมา1ชิ้นนะครับ แล้วก็ทำการสเกลในแกน x นะครับ จากนั้น apply scale ลงไปขั้นตอนต่อมาผมจะเริ่มสร้างรูปทรงนะครับด้วยการใช้บูลีนนะครับ ผมก็จะทำการเพิ่มรายละเอียดลงไปทีละขั้นตอนนะครับและที่สำคัญนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปในวิดีโอตัวที่แล้วการ bevel เวลาเราจะวางแผนทำงานกับ sub-D modifier เราควร bevel ให้จำนวน segment น้อยที่สุดนะครับเพื่อให้การ clean up ของเราอะเป็นไปได้ง่ายนะครับจากนั้น ผมก็จะใช้นะครับ Box Cutter นะครับในการตัดก็เช่นเดียวกันนะครับเราเลือก Segment นะครับจำนวน Vertices ไม่ควรที่จะเยอะมากเกินไปนะครับเวลาเรา Clean up มันก็จะได้ง่ายนะครับแล้วดูดีๆนะครับเวลาผมทำการ Boolean นะครับก็ต้องเช็กนะครับว่า ควรจะให้ตัวแบบนะครับตรง Boolean เนี่ยมันตัดกับตัว Edge หรือว่า Vertices ของรูปทรงหลักนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับเมื่อเรา Boolean จนพอใจแล้วนะครับให้ได้แบบว่าอ่ารายละเอียดคร่าวๆแล้วหรือว่าเราอาจจะอยากจะchallenge ตัวเองนะครับเราสามารถเพิ่มรายละเอียดไปได้แบบว่าเต็มที่เลยแต่ผมต้องเตือนอย่างงี้นะครับ เวลาเราจะแปลงมาใช้กับงานอ่า sub-D modifier นะครับการ clean up นะครับมันก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นแทนที่ว่าเราอาจจะใช้เวลา clean up ตัวโมเดลตัวนี้เนี่ยประมาณ5นาทีนะครับถ้าเราเพิ่มรายละเอียดลงไปทุกส่วนนะครับการ clean up นะครับก็อาจจะกินเวลาไปถึงครึ่งชั่วโมงก็มีนะครับสำหรับรูปทรงที่ยากแล้วก็รูปทรงที่มี bevel ที่ซับซ้อนนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ sub-D modifier นะครับมันจะมีการดึงของ geometry ไปมานะครับเพื่อให้ได้พื้นผิวที่สมูทคราวนี้ในบางจุดนะครับเวลาเรา bevel ลงไปนะครับถ้าเป็นพวกโปรแกรม CAD นะครับมันจะไม่มีเรื่องปัญหาของ shading เข้ามาเกี่ยวข้องเท่ากับที่มันเป็น Polygon Modeling นะครับสังเกตนะครับเขาจะส่วนมากนะครับไอ้พวกงาน Concept Art พวกเนี้ยหรือว่างานแม้แต่งานที่นำไปทำเป็น Game Asset นะครับบางครั้งนะครับเขาขึ้นงานใน CAD นะครับเพราะว่ามันสามารถ bevel ในตำแหน่งที่ยากมากๆได้นะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับในการเพิ่มรายละเอียดลงบนโมเดลนะครับวิธีที่2นะครับคือการ Apply Sub-D Modifier เพื่อเพิ่มนะครับ Geometry ในการทำงานที่มากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับชิ้นงานนี้นะครับที่ผมแปลงเป็น Sub-D Ready เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากนะครับผมอยากจะเพิ่มdetail ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันมี geometry ที่น้อยเกินไปนะครับผมก็จะทำการ apply เวลาเรา apply นะครับเราสามารถดูได้นะครับดู level ได้กดตรงนี้นะครับ optimal display นะครับดูว่า level ขนาดไหนเนี่ยที่จะพอครับนะครับผมใช้แค่ level 1ผม apply ลงไปนะครับผมก็จะได้ geometry ในการทำงานที่มากขึ้นนะครับคราวนี้ผมก็อาจจะสามารถ
ทำการแบบนี้ได้นะครับเพิ่มนะครับ detail รายละเอียดลงไปนะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ใช้ในขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราแอปพลายนะครับ Sub-D Modifier ลงไปแล้วนะครับเราจะจะเสียจะเห็นได้ชัดนะครับว่าในบางครั้งเนี่ยตัวEdge Flow หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเสียไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเรามีการเพิ่มอ่า density นะครับของ geometry ลงไปนะครับ ผมสมมุติให้ดูนะครับแล้วผมก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่ม Sub-D Modifier ลงไปได้อีกหรือว่าเราจะปล่อยเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมเพิ่ม Sub-D Modifier ไปอีก1 level นะครับเราจะได้อย่างงี้ วิธีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจว่ามันทำได้ด้วยเหรอจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยบางคนนะครับที่ศึกษาการใช้ Sub-D Modifier แล้วก็ศึกษาการทำ Topology ที่ดีนะครับบางครั้งไปเข้าใจผิดว่าเราต้องขึ้นทำ Geometry เนี่ยต้องให้มันอยู่แค่ขั้นต้นคือว่ามันบางครั้งเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับและถ้าเราไม่แอปพลาย modifier ลงไปเนี่ยเราจะทำงานยากนะครับฉะนั้นนะครับถ้ามันเป็นงานประเภทเนี่ยแล้วก็เป็นงานที่มันไม่ใช่ Game Asset เนี่ยคือว่าไม่ต้องไปแคร์เลยนะครับว่าจำนวน Polygon เนี่ยมันจะเยอะแค่ไหนนะครับถ้าเครื่องเรารับไหวนะครับก็ให้แอปพลายลงไปแล้วเพิ่มรายละเอียดนะครับจะง่ายกว่าการมาเพิ่มกับตัว Base Mate นะครับที่มันมี Geometry ไม่เพียงพอนะครับ วิธีที่3ที่ผมชอบใช้เป็นประจำนะครับคือการก๊อบปี้นะครับตัวgeometry ของงานชิ้นหนึ่งนะครับอย่างเช่นผมอยากจะทำตัว grid นะครับสำหรับตัว barrel ข้างหน้านะครับอย่างนี้ผมก็จะทำการก๊อบปี้นะครับ geometry นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ Shift D นะครับเพื่อคัดลอกนะครับแล้วกด P Selection เพื่อแยกออกมาเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับเสร็จแล้วตัวนะครับ Geometry ที่เราได้มานะครับมันจะมีมุมนะครับเวลาเราแอปพลายนะครับ Modifier ลงไปเนี่ยมันจะแนบได้สนิทกว่านะครับกว่าที่เราเนี่ยจะมากะหรือขึ้นงานขึ้นมาใหม่เองนะครับนี้ผมก็แค่ทำการแก้นะครับ แก้ให้ Topology มันสามารถใช้งานกับ Sub-D Modifier ได้แค่นั้นนะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับเห็นไหมครับตัวกริดนะครับด้านล่างนะครับตัวกริดด้านล่างเนี่ยนอกเหนือจากนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องทำให้มันเป็นรูปทรงเดียวกันก็ได้นะครับเราสามารถปรับนะครับให้มันเป็นรูปทรงที่ น่าสนใจมากยิ่งขึ้นได้นะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีที่3นะครับไปลองนำไปปรับใช้กันดู อันนี้จะมีประโยชน์เป็นอย่างมากในการสร้างรายละเอียดในบางจุดนะครับ โดยเฉพาะงานประเภทไซไฟแล้วก็งานประเภทพวกหุ่นยนต์เนี่ยเราจะเห็นได้บ่อยมากที่เขาจะใช้วิธีนี้นะครับ วิธีที่4นะครับคือการแยกนะครับ geometry นะครับเพื่อสร้าง panel cut นะครับ
เวลาเราจะสร้างนะครับ Panel Cut จากงาน SUBD นะครับวิธีที่ผมใช้บ่อยเลยนะครับคือการแยกนะครับ Geometry นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะลำบากกว่างาน Boolean Workflow เพราะว่าเราต้องดูนะครับว่า Geometry ตรงไหนนะครับที่เราต้องการแยกและมันบางครั้งนะครับมันอาจจะส่งผลนะครับต่อชิ้นงานโดยรวมนะครับเพราะว่ามันใช้งานกับ SUBD Modifier นะครับโอเคผมอยากจะแยกชิ้นงานตรงส่วนนี้นะครับผมกด P Selection ผมก็จะได้งานออกมาชิ้นหนึ่งนะครับเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำเลยนะครับคือ การทำให้มันใช้งานกับ Subd Modifier ได้เราไม่สามารถถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นวัตถุลอยๆนะครับไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็น Panel Cut สักเท่าไรนะครับปกติเนี่ยผมจะเพิ่มนะครับตัว Solidify นะครับ Modifier นะครับแล้วก็กด Event Thickness นะครับแล้วก็ Rim นะครับกดติ๊กถูกออกนะครับ Only Rim นะครับเราแค่ Only Rim ต้องตามนี้นะครับแล้วก็ปรับนะครับตัว thickness นะครับให้มันขึ้นมาประมาณนี้เราเฉด flat ไปก่อนจะได้เห็นได้ชัดนะครับโอเคเสร็จแล้วเรา apply modifier ลงไปได้เลยนะครับต่อมาเราก็จะเพิ่ม support edge นะครับเพื่อให้ใช้งานกับ subd modifier ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานนะครับเป็น Panel Cut ขึ้นมาตัวหนึ่งโอเคเปรียบเทียบดูแล้วมันดูสวยงามกว่าที่เราไม่ได้เพิ่มขอบเข้ามาด้านในนะครับส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราควรต้องเพิ่มนะครับเราก็ใช้ Solidify Modifier แล้วก็เซตค่านะครับตามเดิมได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เพิ่มนะครับ Support Edge เข้าไปนะครับ แล้วลองก็ดูผลลัพธ์นะครับโอเคเห็นไหมครับมันจะรู้สึกว่ามันมี gap สักนิดหนึ่งนะครับไม่ได้แบนไปเหมือนไม่เหมือนครั้งแรกที่เรายังไม่ได้เพิ่มนะครับ Solidify Modifier นะครับอันเนี้ยคือการตัดแบบ Panel Cut นะครับในงาน SUBD Ready นะครับซึ่งมันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่า Edge Flow เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดนะครับตัวการสร้าง detail ของเราฉะนั้นเวลาเราจะสร้าง detail ให้ได้อย่างที่เราต้องการนะครับเราต้องวาง Edge Flow ดีๆนะครับไม่อย่างนั้นน่ะมันก็จะตัด Panel Cut แบบนี้ไม่ได้นะครับ วิธีที่5จะเป็นวิธีที่ใช้งานกันบ่อยมากที่สุดนะครับในอินดัสทรีนะครับหรือว่าพวกGame Asset ยังไงก็ตามเนี่ยเขาจะใช้ Decal เป็นหลักนะครับเพราะ Decal เนี่ยมันกินทรัพยากรน้อยนะครับแล้วมันก็เหมือนกับการเราเบกนะครับพวก normal map นะครับพวก detail ต่างๆนะครับเพื่อไปใช้งานกับพวกโมเดล Low Poly นะครับแบบเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าการใช้ Decal นะครับในโปรแกรม Render นะครับ เราจะใช้ผ่านนะครับ Add-on ที่ชื่อว่า Decal Machine นะครับ Decal Machine นะครับก็จะเป็น Add-on เสียเงินนะครับของทางMachine นะครับตัวนี้เวลาผมกดใช้นะครับผมจะกด D นะครับเพื่อเรียกเมนูขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็น Decal นะครับ Decal ที่ผมมีอยู่นะครับอันนี้จะเป็นที่ผมสร้างเองขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีของอันนี้คือสร้างเองเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นของที่โหลดมาหรือว่าบางตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นของติดมากับ Add-on อยู่แล้วนะครับเวลาเราเพิ่มนะครับทั้งหมดนี้นะครับดูดีๆนะครับอันเนี้ย
คือ Decal นะครับตัวนี้นะครับจะไม่มีนะครับ Geometry จริงๆอยู่แต่ว่ามันใช้นะครับฟังก์ชัน Parallax นะครับในการหลอกสายตาว่ามันมีมิตินะครับเวลาผมอยากจะเพิ่มตัวนี้เนี่ยอันนี้เป็นให้ดูเลยนะครับไม่มี Geometry จริงๆนะครับเวลาผมเพิ่มนะครับผมก็ดูว่าตรงนี้ควรจะเพิ่มยังไงได้บ้างสมมุติผมเพิ่มเป็นอย่างงี้แล้วกัน วางตำแหน่งเสร็จนะครับแล้วก็โพรเจกต์มันลงไปได้เลยนะครับเห็นไหมครับมันจะหลอกสายตานะครับไม่ว่ามองจากมุมไหนนะครับจะเห็นว่ามันมีมิติเกิดขึ้นนะครับงานนี้นะครับตัวปืนแนวไซไฟนะครับผมจะเพิ่ม detail นะครับไปในระดับหนึ่งกลางๆพอนะครับอย่างเช่น panel cut อย่างงี้อ่า ผมก็จะตัดแค่บางส่วนเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือการใช้ Decal นะครับคือการตัด panel นะครับอย่างเช่นผมอยากจะตัด panel ตัวนี้นะครับผมก็วิธีการนะครับมีหลายวิธีอันนี้คืออีกหนึ่งวิธีนะครับในการตัดผมสามารถสไลด์มันนะครับแล้วก็ตัดนะครับแล้วเราก็จะได้ Decal นะครับเห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับ Geometry เดิมเลยนะครับอันเนี้ยเป็นข้อดีของการใช้ Add-on นะครับและผมยังไม่เห็น Add-on ตัวไหนที่สามารถอ่าจัดการกับ Decal ได้ดีเท่า Decal Machine นะครับแล้วก็ Decal Machine เนี่ยนอกเหนือจากเนี้ยเราสามารถbake พวกDecal ทุกอย่างนะครับลงไปใช้กับงาน Low Poly ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงนะครับลองพิจารณานะครับซื้อมาเก็บเอาไว้ใช้งานนะครับเพราะว่ามันไม่ได้จำกัดเพียงแค่งานแนวไซไฟงานอื่นๆนะครับที่เราอยากจะแปะ decal เหมือนกับการที่เรานะครับแปะ decal เพิ่มรายละเอียดลงบนพวก Model Gundam แบบเดียวกันเลยนะครับ วิธีสุดท้ายในการเพิ่มรายละเอียดนะครับผมจะพูดถึงการใช้ normal map นะครับหรือว่าการใช้ Material นะครับเวลาเราใช้ Material นะครับในโปรแกรม Blender มันจะมีความลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นการต่อโหนดนะครับเข้าด้วยกันนะครับฉะนั้นผมจึงเลือกใช้ Material System นะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยจะเป็น Material System ของ Material Works นะครับ เขาก็จะมีฟังก์ชันนะครับมาเพิ่มนะครับ detail อย่างเช่นเพิ่มเป็นคราบนะครับต่างๆนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นรอยนะครับจากการใช้งานนะครับก็จะมีหลายแบบนะครับให้เราลองเลือกใช้ดูนะครับและเราสามารถปรับค่าได้อีกนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้ Material System นะครับมีอีกวิธีหนึ่งคือเราต้องใช้งานโปรแกรม Third Party นะครับอย่างเช่น Substance Painter นะครับอันนั้นน่ะก็จะสะดวกกว่าเพราะว่ามันเป็นการใช้งานเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆกับเราใช้งาน Photoshop นะครับมันก็จะมี Layer นะครับแล้วเราก็วางพวก Detail ลงไปนะครับแล้วเราสามารถเพนต์ลงไปได้เลยนะครับอันเนี้ย คือ1ตัวเลือกนะครับแต่ว่าถ้าเราทำงานในโปรแกรม Blender อย่างเดียวเนี่ยวิธีการทำนะครับเราถ้าเราไม่มี Material System นะครับเราต้องต่อโหนดเป็นอันเนี้ยคือปัญหาอย่างแรกนะครับของมือใหม่หลายคนนะครับที่ไม่เข้าใจการต่อโหนดนะครับถึงแม้จะเข้าใจบ้างนะครับการต่อโหนดเนี่ยในโปรแกรม Blender มันก็ยังเป็นเรื่องที่ ยากลำบากพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นผมจึงเลือกใช้ Material System ในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับอ่าสำหรับวิดีโอนี้เนี่ย
ทุกคนก็น่าจะได้ความรู้กันไปเต็มๆนะครับยังไงก็รอติดตามวิดีโอหน้ากันได้ว่าผมจะเอาเรื่องไหนมาพูดให้ฟังกันอีกนะครับโอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ